ครับไฟกระดับเลยครับกินง่มมืดด้วยครับนี่ อันนี้ต้มครับถูกไหม นี่ต้มครับ นี่ต้มด้วยครับเด้อ ปลาไหลครับ แล้วกลับไปโลกอีกว่า ต้ม คิดแต่ผมว่าได้ไปแท่งน้ำหมูครับเหมือน ว่าได้เกี่ยวครับ ว่าได้ไปเห็นบรรยา โอ้ กาศ ยไปแห้งหัวหน้าไปอยู่หัวหน้าบอก ครับ หัวหน้าไปแห้งครับ อันนี้ก็กั้งครับโอ้โหนะเด็ดครับพี่น้องมาไฟกระดับครับพี่น้องเอามาฝนกระตกครับร่มกระแห้งครับบรรยากาศได้บรรยากาศโคตรฟ้ากระเหลี่ยม ไม่ทายแล้วอยาก ทางนั้นญาติครับขออนุญาตได้ครับพี่น้องมากินน้ำกันครับพี่น้องขออนุญาตฟ้ากระเหลี่ยมอันตรายครับ